สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C Play นะครับผมกับคอนเทนต์ Just Talk About Spoil นะครับโดยตอนนี้ก็เป็น EP ที่5นะครับผมเนาะก็ถัดจากตัวของโทกะเจ้าสาวนะครับก็จะเป็นอากิระเจ้าสาวเนาะซึ่งตัวละครทั้งคู่เนี่ยมาในวันเดียวกันนะครับแต่ว่าคิดว่านะครับน่าจะมีตัวหนึ่งเนี่ยที่มาเป็นตู้เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็นแพ็คลูกโซ่นะครับเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะกระจายการหารายได้ให้เกมเนาะ ก็มาโดเนี่ยตัวอากิระมาโดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะมาในรูปแบบของเชนแพ็กนะครับเพราะว่าถ้าอ้างอิงจากตัวของอาริมะฮาโลวีนเนาะถ้าอิงจากตัวของอาริมะฮาโลวีนเนี่ยมันเหมือนกันเลยก็คือเป็นซับพอร์ตยืนหลังได้ทุกแท็กนะครับแล้วก็ตัวของจูโซฮาโลวีนก็จะคล้ายๆตัวของโทกะนะครับก็คือเป็นตัวแท็กได้แท็กหนึ่งนะครับประมาณนี้ก็คิดว่าตัวน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวตู้ซึ่งตัวตู้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโทกะนั่นแหละแล้วก็ตัวเติมแล้วก็ตัวเติมเนาะตัวซื้อแพ็คก็น่าจะเป็นอากิระนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ยากเนาะแต่ความสามารถมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยเนาะก็ถ้าใครมีก็มีงบนะครับก็อาจจะทำสัก6ดาวแล้วก็ใช้เหรียญยัดเอานะครับเพื่อที่จะทำ3Sเนาะถ้าใครไม่มีก็มองข้ามได้นะครับก็มองข้ามได้แต่ว่าความสามารถก็คือเหมือนอาริมะฮาโลวีนนั่นแหละยืนได้ทุกแท็กแล้วก็เก่งจริงเนาะถ้าเทียบกับตัวยืนหลังของแท็กแต่ละแท็กในตอนนี้นะครับคือค่อนข้างที่จะเก่งเลยเนาะแล้วก็ขออนุญาตมาอัปเดตเรื่อง ID นะครับเผื่อใครทักมาหรือคอมเมนต์ที่ YouTube คลิปเก่าเนาะก็ตอนนี้ ID ได้ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนเนาะส่วนถ้าใครสนใจID โซน E1 อีกนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วก็ถ้ามีน้องหรือพี่ในกิลผมเขาต้องการจะประกาศขายเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เรามาเข้าการสปอยกันดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่อาร์ตก่อนเลยนะครับผมอาร์ตแน่นอนครับสวยนะครับผมเหมือนโทกะเนาะแต่ก็เป็นชุดกันคนละแบบนะครับก็ประมาณนี้อาร์ตมีมงกุฎด้วยนะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของลูกบอลนะครับลูกบอลก็คือทำงานจากข้างหลังเหมือนกันนะครับผมก็คือตัวหลังๆเนี่ยลูกบอลทำงานจากข้างหลังได้ส่วนมากเลยนะครับต่อมานะครับความลำบากของลูกบอลคือได้รับ2 Stack of Blessing นะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนนะครับต่ำกว่า 40%เนาะเลือกต่ำกว่า 40%นะครับก็จะได้รับ Blessing นี่แหละเนาะก็คือได้2 Stack of Blessing นะครับมันเก็บได้หลายสแต็กอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันบอกว่าเมื่อเพื่อนของเรานะครับทำการแอปพลายวีคเนาะก็คือทำการวีคใส่ศัตรูนะครับพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1% สูงสุด 5%นะครับผมแล้วก็ถ้าหากฝ่ายเราเนี่ยโดนสถานะวีคนะครับก็จะเป็นการได้เดฟแทนเนาะสูงสุด 5%ก็คือเล่นได้ทั้งเกมลุกและเกมรับแหละพูดง่ายๆนะครับผมลูกบอลนี่ค่อนข้างที่จะอวยเกมลุกเกมรับเลยสามารถเจอทีมวีก็อึดขึ้นหรือเราทำเล่นเอาไปเล่นกับทีมวีก็ทำดาเมจได้เยอะขึ้นนะครับประมาณนี้ส่วนสเตตัสก็แน่นอนครับค่อนข้างที่จะสูงขออภัยครับค่อนข้างที่จะสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมาดูสกิลกดการ์ดนะครับสกิลแอคทีฟเนาะก็จะคล้ายๆอูตะก็คือเมื่อกดแล้วจะทำการไลท์เขาเรียกว่าอะไรนะอัพแรงให้เพื่อนนะครับอัพแรงสกิลเนาะ Rise All Ally Skill Level นะครับก็คือมีการอัพแรงให้เพื่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มเบสิกสเตตนะครับ 10% 2 เทิร์นแล้วก็ได้รับบัฟอัลต้าวิชั่นนะครับให้พันธมิตร1เทิร์นนะครับอัลต้าวิชั่นเนี่ยคือเพิ่มดาเมจที่สร้างนะครับ 6%แล้วก็เมื่อใช้สกิลแอคทีฟนะครับในการโจมตีเนาะดาเมจที่สร้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5%ต่อเลเวลของสกิลนะครับก็คือถ้าเป็นเลเวล3ก็จะเพิ่ม 15%นะครับผมแล้วก็เมื่อความสามารถนี้หายไปนะครับผมจะทำการเคลียร์วีคเนาะแล้วก็รีมูฟวีคนะครับเคลียร์ค่าวีคก็คือหมายความว่าเรามีเม็ดวีคอยู่2เม็ดก็จะโดนเคลียร์ออกแล้วก็ใครที่ติดสถานะวีคอยู่ก็จะโดนรีมูฟนะครับก็คือยืนฟิลก็มีประโยชน์นั่นแหละก็คือนอกจากอัพแรงการแล้วเนี่ยก็ยังมีการในเรื่องของเพิ่มดาเมจให้เพื่อนตามเลเวลสกิลแล้วก็มีการรีมูฟวีคด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสกิลกดการ์ดเนาะต่อมาแพสซีฟอันที่1นะครับแพสซีฟอันที่1ทำงานจากข้างหลังนะครับผมเมื่อเริ่มเทิร์นของเรานะครับเริ่มเทิร์นของเราจะทำการเคลียร์วีคเนาะเคลียร์ค่าวีคแล้วก็รีมูฟวีคทั้งหมดนะครับจากเพื่อนของเราเลยนะครับผมก็คือไม่จำเป็นต้องลงเล่นนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือยืนหลังก็สามารถล้างวีคแล้วก็เคลียร์วีคให้เพื่อนได้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เพื่อนของเรานะครับทำการยูสใช้ Active Skill เนาะในครั้งถัดไปนะครับก็น่าจะเป็นครั้งแรกของเทิร์นนั่นแหละเนาะทั้งหมดเนี่ยจะได้รับโล่นะครับได้รับโล่เนาะได้รับโล่นะครับเท่ากับ 20% ของพลังชีวิตตัวละครนั้นก็คือ 20% ของ Market P นะครับผม1เทิร์นและถ้าสกิลนั้นเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าวีคเนาะก็คือ remove any week หมายความว่า
ตีไปแล้วเนี่ยไม่มีการที่จะลบวีคออกอีกจากอีกฝ่ายนะครับผมเพื่อนเนี่ยอาจจะทำดาเมจเพิ่มเติม 15% นะครับผม1เทิร์นเนาะเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับทำดาเมจเพิ่มเติม 15% 1เทิร์นแล้วก็เพื่อนเนี่ยจะได้อัพแรงนะครับจากสกิลเลเวล1เป็นสกิลเลเวล2นะครับผมอันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าถ้าเล่นกันกับpassive active skill ของตัวมาโดเองเนี่ยมันจะได้ไหมเพราะว่าการที่มาโดใช้สกิลมันไม่ได้มีผลกระทบต่อวีคเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเพื่อนก็จะได้รับดาเมจเพิ่มเติม 15% ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการอัพแรงด้วยนะครับอาจจะอัพแรงนี้ทำงานก่อนจากเลเวล1เป็นเลเวล2แล้วก็อันนี้ทำงานจากเลเวล2เป็นเลเวล3อะไรอย่างนี้ต้องลองเทสดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่มันมาเนาะก็แต่โดยรวมแล้วก็คือเก่งนั่นแหละเนาะแค่มีล้างวีคได้แล้วก็ล้างข้าววีคและล้างวีคได้เนี่ยในเมตาที่เล่นกับวีคเนี่ยก็เก่งแล้วนะครับผมเนาะต่อมานะครับผมแพสซีฟที่2ทำงานข้างหลังได้เหมือนกันนะครับเพิ่มเบสิ c สเตตนะครับให้เพื่อนทั้งหมดเลยไม่ระบุเผ่านะครับ 18% และลดเบสิ c สเตตศัตรูด้วยนะครับ 18% ก็คือลดเพิ่มเรา18ลดศัตรู18นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนของเรานะเมื่อหนึ่งในตัวละครของเราเนาะก็คือ1ใน4ตัวนะครับข้างหน้าเนาะทำการโดนดาเมจจาก Active Skill หรือดาเมจที่ไม่ใช่ Active Skill หรือดาเมจเพิ่มเติมนะครับก็มี3อย่างเนาะตัวละครนั้นเนี่ยจะโดนดาเมจน้อยลง 20%นะครับต่อประเภทที่เราโดน1เทิร์นนะครับผมหมายความว่าถ้าสมมติเราโดนอายาโตะตีมานะครับอายาโตะโดดแพสซีฟมาทีแรกเนาะฮิเดะเขาบัฟอายาโตะเขาแพสซีฟมาเนี่ยเราก็จะได้รับดาเมจลดดาเมจน้อยลงแล้วเนี่ย 20% นะครับผมแล้วก็ถ้าโดนอายาโตะตีแอคทีฟสกิลแล้วก็มันมีดาเมจเพิ่มเติมเนาะก็จะกลายเป็นว่าตัวนั้นเนี่ยจะโดนดาเมจน้อยลง 60% เลยนะครับผม1เทิร์นหมายถึงว่าจนกว่าจะเข้าเทิร์นหน้าของเราบัฟมันถึงจะหายนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมเนี่ยน่าจะอึดในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่ามีการลดสเตตอีกฝ่ายด้วยเหมือนอีกฝ่ายบวกเบสิกสเตต 20% แต่ว่าโดนลดไป 18%เท่ากับอีกฝ่ายได้บวกสเตตจากเบสิกสเตตแค่ 2% เห็นไหมมันต่างนะครับเพราะว่าของเราก็บวกมันไม่ใช่ลดแค่ลดของเขามันบวกของเราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นค่อนข้างเก่งนะครับผมต่อมาแพสซีฟที่3นะครับผมทำงานจากข้างหลังได้เหมือนกันเมื่อตัวละครหนึ่งของเรานะครับได้รับการอัพเลเวลสกิลนะครับหรือโดนแอคทีฟสกิลนะครับโดนแอคทีฟสกิลแล้วก็มีดาเมจเนาะตัวละครนั้นเนี่ยจะได้รับ1เบสซิ่งนะครับสูงสุดได้8สแต็กนะครับเมื่อเริ่มเทิร์นของเรานะครับจะทำการ remove basing ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทุกๆ basing ที่ remove เนี่ยตัวละครนั้นๆนะครับจะได้รับความสามารถด้านการโจมตี 4% นะครับสูงสุด8สแต็กก็คือ 32%เนาะเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะทุกตัวพันธมิตรเนาะพันธมิตรของเราทั้งหมดนะครับทั้งทุกตัวเลยจะได้รับ2 basing นะครับพูดง่ายคือยิ่งเราโดนตีเยอะจาก active skill มากเท่าไหร่นะครับผมก็จะยิ่งได้รับ basing เนาะแล้วพอเข้าเทิร์นเราเนี่ย basing หายไปเราก็จะตีแรงมากขึ้นนะครับส่วน basing เนี่ยก็น่าเวอร์มากนะครับก็คือเพิ่มนะครับเดฟ 10% นะครับผมแล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์นี้หายไปนะครับจะได้รับโล่ 10% ของเลือดในขณะนั้นนะครับซึ่งเรามาดูกันว่า8สแต็กเนาะเราได้เดฟเพิ่ม 80% นะครับผมแล้วก็ได้รับโล่เนี่ยไม่รู้ว่าจะสแต็กได้ 80% ของแม็กเฮดพีในขณะนั้นไหมถ้าสแต็กเนี่ยคือโล่น่าจะหนามากนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างแพ้ทางตัวที่ลบโล่แล้วตีนะอย่างคาเนกิกบแล้วก็โทกะเนาะโทกะก็ก๊อตนะครับลูกรักเกมเนาะจะเรียกว่าก๊อตเทียครับสำหรับโทกะก็ประมาณนี้สำหรับมาโดเนาะสำหรับ Active Skill ขออภัย Passive Skill และ Active Skill ของมาโดจากที่อ่านเนี่ยก็คือค่อนข้างเก่งในเมตานี้แน่ๆนะครับเพราะว่ามีการสู้กับวีคได้มีการลดสเตตอีกฝ่ายเพิ่มสเตตตัวเองลดดาเมจที่ได้รับลงแล้วก็ทำดาเมจเพิ่มเติมนะครับมีการอัพแรงต่างๆคือค่อนข้างครบถ้วนเนาะสำหรับตัวละครที่1เลยคือ CP สูงแน่ๆยุคใหม่นะครับ2ยืนได้ทุกแท็กนะครับเพราะฉะนั้นทำไปเลยนะครับเพราะว่าแท็กไหนถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่ย้ายไปอยู่อีกแท็กหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตัวมันค่อนข้างจะ universal backup นะครับก็คือเป็น backup ที่ยิงได้ทุกแท็กเลยนะครับผมต่อมาดูการอัพดาวที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นเนาะค่อนข้างที่จะจำเป็นก็แน่นอนครับเน้นพยายามอัพดาวในส่วนของตัวที่สามารถทำงานเพิ่มเติมจากข้างหลังได้นะครับผมก็อันแรกเนาะก็คือเพิ่มทำงานจากข้างหลังได้นะครับก็เพิ่ม Attack ให้ตัวละครพันธมิตรนะครับ 5% เมื่อเพื่อนเนี่ยโล่หายนะครับผมอยู่ได้1เทิร์นแต่ว่ามันบัฟได้ตลอดเนาะขอแค่โล่หายนะครับก็คือถ้าคุณเจอตัวลบโล่เนาะเพื่อนก็จะได้Attack 5% ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม
ต่อมาอันที่2นะครับก็คืออันนี้เนาะเพิ่มคีย์เรทนะครับให้เพื่อน 5% นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่น่าจะสำคัญในระดับหนึ่งนะครับก็คืออันที่2ช่องที่3นะครับเมื่อลงมาจากข้างหลังก็เพื่อนของเราเนี่ยจะทำดาเมจเพิ่มเติมได้ 5% นะครับเนาะเพิ่มดาเมจที่เพื่อนสร้างเนี่ยไม่ใช่เพิ่มดาเมจเพิ่มเติมเพิ่มดาเมจที่เพื่อนทำได้เนี่ย 5% นะครับ1เทิร์นเมื่อลงมาจากข้างหลังต่อมานะครับแถวฝั่งขวาเนาะแถวฝั่งขวาเนี่ยอันที่สำคัญก็มีอันนี้นะครับก็คือตัวของมาโดะทำงานจากข้างหลังเนาะก็เพิ่มความสามารถด้านการป้องกันนะครับ 6% ในเทิร์นแรกเนาะคำว่าในเทิร์นแรกหมายความว่าไม่ใช่เริ่มเทิร์นเรานะครับเทิร์นดีฟายก็นับเป็นเทิร์นแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพิ่มความสามารถด้านการป้องกัน 6% นะครับผมแล้วก็มีการหลุมดำนะครับผมเป็นตัวบัฟที่มีการหลุมดำเหมือนอุตะฟ้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยแค่เป็นตัวยืนหลังก็น่าลงทุนแล้วเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมนี้ใช่ว่าเกมแนวนี้นะครับตัวซัพพอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลต่อเกมรูปเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวดาเมจเนาะเราเห็นได้ชัดเลยบางตี้อย่างอาโอกิริเนี่ยเราเล่นแค่ตัว1ดาเมจที่เหลือ4ซัพพอร์ตก็เก่งแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นดาเมจเยอะเลยเพราะว่ายิ่งซัพพอร์ตมากเท่าไหร่ตัวดาเมจเรายิ่งทำได้แรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมยิ่งซัพพอร์ตมากเท่าไหร่ตัวดาเมจเราก็ยิ่งอึดมากเท่านั้นนะคือเกมแนวนี้มันขึ้นอยู่กับบิลที่เราสร้างเนาะของที่เราใส่นะครับแล้วก็เม็ดเงินที่เราสามารถลงไปได้ด้วยนะครับผมมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเนาะมันไม่ได้มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมว่าก็ถ้าเป็นตัวยืนหลังยังไงผมก็แนะนำให้เก็บนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีงบก็แนะนำให้เก็บแต่ถ้าไม่มีก็ข้ามได้นะครับถ้าไม่มีก็ข้ามได้เนาะแต่ถ้าใครเป็นเมนอันเทก็ต้องแนะนำว่าต้องควรเก็บโทกะก่อนนะครับก็คือเอางบไปลงโทกะก่อนแล้วก็งบเหลือค่อยมาลงตัวของอากิระมาโดะนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Just Talk About Spoil EP 5นะครับโดย EP 6เนี่ยจะเป็นตัวของไฮเซมืดนะครับไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือจะเป็นตัวไฮเซมืดเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันซึ่งไฮเซมืดนี่สกิลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าเหมือนมาผิดเวลายังไงไม่รู้นะครับผมเหมือนว่าตัวของโทกะโทกะชุดแต่งงานเนี่ยจะแก้ทางได้นะครับผมเพราะว่ามันเล่นกับดีบัฟเนาะแล้วโทกะชุดแต่งงานเนี่ยมันมีล้างดีบัฟให้เพื่อนแบบสุ่มได้นะครับผมก็เหมือนจะมาแก้ทางต้องรอดูจริงๆเนาะทางผมเองเนี่ยก็ต้องรอดูทางต่างชาติเขารีวิวเนาะจะได้เอามาเพิ่มเป็นความคิดเห็นส่วนตัวในคลิปของผมได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีเซิร์ฟนอกให้ไปเล่นประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ